วัสดีค่ะยินดีเข้าสู่ Talk Sense นะคะวันนี้นะคะเราจะมาคุยท็อปิกที่ทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วว่ามันคืออะไรแต่ว่าน่าจะไม่มีใครรู้จริงรู้ลึกเท่าเรานะก็คือการดูดวงทีนี้พอเราพูดคำว่าดูดวงปุ๊บทุกคนก็จะคิดถึงว่าอ๋อทำนายอนาคตทุกคนจะคิดแค่นี้เองใช่สมัยก่อนเนี่ยมีคำว่าโหรโหรใช่แต่คำว่าโหรเนี่ยต้องยอมรับว่าสมัยก่อนรัชกาลที่5คือโหรเนี่ยหรือในสมัยเมโสโปเตเมียหรือในสมัยอียิปต์หรือในสมัยใดก็ตามก่อนที่จะมาถึงกรุงเทพเนี่ยต้องบอกว่าคนที่มีความสามารถในการทำนายอนาคตเนี่ยเขาถือว่าเป็นชนชั้นสูงใช่แล้วคนพวกเนี้ยต้องอยู่ในศีลในสัตว์จริงๆนะคะแล้วไม่ได้หมายความว่าต้องนุ่งขาวห่มขาวทำตัวแบบว่านิ่งๆไม่ใช่แต่เขาจะต้องเป็นคนที่วาจาศาสตร์หรือถ้าเป็นสมัยก่อนนะคะคนที่เป็นหมอดูจะต้องพิการเพราะว่าเขาสาบไว้กับเขาได้ความสามารถพิเศษมาเขาต้องเสียอย่างมาจำได้เลยมากลับมาเมืองไทยแล้วมีคนมาพูดกับมาว่าเวลาดูให้ใครต้องเอาเงินค่าครูต้องจ่ายค่าครูมาบอกว่าทำไมกูต้องเอาเขาบอกเอาไปทำบุญไงมึงอยากทำบุญก็ไปทำเองมันต้องมาให้กูทำให้คือมันไม่ใช่เรื่องอะแล้วหลายคนชอบพูดกับมาว่าหมอดูดวงตัวเองไม่ได้ม้ากับด่าว่าถ้ามึงดูดวงตัวเองไม่ได้มีสิทธิ์อะไรไปดูคนอื่นใช่จริงดูได้ดูแม่นด้วยถ้าตัวเองไม่จริงคือแบบว่าดูได้ดิวะทำไมดูไม่ได้ก็กูดูของกูมาตลอดอ่ะให้พูดจริงก็อยู่กับหมาก็เห็นมาดูตัวเองตลอดดูลูกก็ดูได้ดูไข่ก็ดูได้ให้พูดกันจริงนะแล้วไม่ต้องเอาเงินด้วยจะเอามาทำไมกูนี่แหละไม่เอาเงินเวลาดูต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่ายิ่งไปเอาเงินยิ่งต้องสาเพราะเขาสาบเอาไว้ว่าห้ามเอาเงินกับเราทำเพื่อเป็นอาชีพอะไรใช่แต่วิธีการดูดวงสมัยก่อนมันมีหลากหลายใช่อย่างคนไทยเราจะมีจักรราศีใช่ไหมเรามีทักษะพูดลืมไปได้เลยเพราะทักษะมันสาบสูญมันโดนตำรามันโดนเผาตั้งแต่ศรีอยุธยาดังนั้นเนี่ยทักษะจึงปัจจุบันเนี่ยคนเรียนทักษะก็แค่เรียนเพื่อตั้งชื่อหรืออะไรเงี้ยซึ่งไม่รู้ตำราทั้งหมดนะแล้วก็ต้องบอกเลยว่ามันกลายเป็นลุ่มดอนเพราะว่าตำรามันโดนเผาจริงๆตำราเราเขาเรียกว่าทักษะมหาศูนย์แต่มันถูกทำให้หายไปนานแล้วอันนี้เราก็ต้องพูดอย่างนี้เนาะส่วนจริงๆไพ่ทาลอสหรือไพ่ยิปซีที่ทุกคนพูดกันเนี่ยค่ะจริงๆคนที่ดูได้สมัยก่อนที่เขาเรียกยิปซีมันคือชนเผ่าหนึ่งของยุโรปที่เขาเล่ล่อนไปเรื่อยๆแล้วคนที่จะดูได้คือมีคนเดียวในเผ่าจะมีแค่คนเดียวที่ดูได้แล้วต้องตาบอดด้วยนะคะซึ่งคนที่ดูไพ่ยิปซีเนี่ยต้องบอกเลยว่าดูแม่นแต่มันจะแม่นแค่3เดือนดูไกลกว่า3เดือนไม่ได้ไม่มองไม่เห็นไม่ได้มันดูไม่ได้แต่ปัจจุบันเนี่ยเห็นดูกันทียาวๆงงเหมือนกันว่าทำไมดูได้แล้วเวลาเราดูดวงเนี่ยมันคือการหลับตาแล้วมองเห็นสิ่งอนาคตหรือยิปซีหรือการเห็นหรือมันเป็นตัวแทนในการบอกมันเหมือนทักษะทุกอย่างที่เป็นตัวเลขอย่างจักรราศีทักษะมันคือตัวเลขดังนั้นมันก็เหมือนอ่านโค้ดกัสมันเหมือนกับเราเก็บสถิติมาแล้วว่ามันจะหมุนไปอย่างนี้มันคือการอ่านโค้ดทีนี้ปัญหาคือมีมนุษย์คนไหนตัวเลขไม่ผิดแต่มนุษย์อ่านผิดอย่างเช่นสมมติว่าอย่างนี้ที่เราคุยกันที่เราเอามาทายๆกันอย่างเงี้ยคนวันพุธนิสัยอย่างนี้คนวันจันทร์นิสัยอย่างนี้จริงๆมันไม่ใช่เรามโนขึ้นมาแต่มันคือการเก็บข้อมูลว่าคนวันจันทร์ทุกคนที่เกิดวันจันทร์จะมีลักษณะอย่างนี้ in common มันก็เลยได้บทสรุปออกมาว่าอ๋อถ้าเกิดวันจันทร์จะมีนิสัยนี้ in common ใช่แต่ว่าเวลาเราดูมันจะแม่นมากขึ้นคืออะไรเหมือนอย่างที่ม้าสอนการ์ดแล้วลูกศิษย์ทุกคนดูก็คือ1เราต้องดูเพศเราต้องดูอายุเราต้องดูเวลาเกิดเราต้องดูข้างขึ้นข้างแรมเราต้องดูอาชีพถ้าใครจะมาดราม่ากับเราก็ไปด่าไอ้พวกกลุ่ม O กลุ่ม B กลุ่ม C อะไรกลุ่มอะไรพูดกันด้วยจริงๆแล้วการเก็บสถิติแล้วก็มาบอกว่ามันจะมีแล้วต้องบอกว่าเมืองนอกเนี่ยเขาจ่ายกันแพงๆในการดู personality ด้วยนะก็คือดูบุคลิกภาพเนี่ยเขาทำกันจริงจังนะคะพวกเนี้ยม้าเกลียดอาชีพหมอดูเวลาใครบอกม้าเป็นหมอดูม้าจะโกรธมากเกลียดมากเพราะม้ามองว่ามันคืออาชีพหลอกลวงทำไมถึงพูดอย่างนั้นเพราะว่าข้อที่1เราจะสังเกตนะมีคำพูดเนี้ยเป็นคำพูดหนึ่งที่ม้าเชื่อว่าทุกคนเคยได้ยินหมอดูทักแม่นกว่าหมอดูทายเพราะเวลาทักเนี่ยเขาเห็นดวงดาวและเขามั่นใจในดาวนั้นเขาถึงทักออกมาแต่ถ้าเกิดเราไปถามเขาแล้วเขาทายบางทีเขาตีความหมายของดาวผิดหรือบางทีเขาเข้าใจสถานการณ์แล้วเขาแอสซูมว่าอย่างนั้นใช่อีกกรณีหนึ่งที่ม้าบอกว่าม้าไม่ชอบเราจะสังเกตเลยว่า
เวลาม้าเคยคุยกับเพื่อนๆหลายๆคนที่ไปดูหมอแล้วบอกโหโคตรแม่นโคตรแม่นพอคุยแล้วอ่ะจริงๆอ่ะ40%แม่นแม่งก็บอกโคตรแม่นแล้วนึกออกไหมเหมือนหมอดูที่พม่าที่จ่ายเงินทีเป็นแสนเป็นล้านอ่ะม้าบอกได้เลยว่าม้าเคยไปกับคนที่รวยที่สุดในเมืองไทยไปติดตามไปเนียนๆ observe หน่อยเชื่อไหมว่ามันเป็นวิชาหนึ่งที่พอกัดเดินเข้ามาเขาสามารถบอกได้เลยว่าในกระเป๋าตังค์กัดอ่ะมีเลขอะไรในธนบัตรเนี่ยแม่งเก่งอ่ะแม่ง ทุกอย่างก็จะถูกหมดเลยแล้วเขาก็จะบอกเลยว่าแฟนกัดชื่ออะไรเขาเขียนภาษาอังกฤษมาเลยณตอนนั้นนะแต่นั่นคือวิชาไงแสดงว่าจริงๆในโลกนี้ก็มีศาสตร์ลี้ลับมีวิชาที่เราไม่รู้อีกเยอะเลยนะมันมีวิชาพวกนี้อยู่แล้วเหมือนตกทอดเราเคยได้ยินเวลาหมอพูดว่ามันจะต้องมีคนขึ้นต้นด้วยรอเรือแล้วเขาก็บอกว่าไม่มีครับทำไม่ใช่รอเรือก็ทอทงคุกคัดไปเรื่อยอะจำเพื่อนม้าได้ใช่ไหมเขาเรียกว่าโหนไทยหนูหรือจับยามเรานั่งเล่นกันอย่างเงี้ยคือเพื่อนม้าเขาเรียนกับโหนคนสุดท้ายของเมืองไทยซึ่งตอนไปเรียนเนี่ยครูอายุ100 กว่าปีแล้วปรากฏว่าจับยามอย่างเงี้ยม้าตกใจอะมันสามารถรู้ว่าครูกินอะไรอยู่คือกินเที่ยงมื้อเที่ยงกินอะไรมันสามารถบอกได้ว่าม้ากินอะไรอะดูจากเวลาดูจากนาฬิกาอย่างเดียวหน้าปัดนาฬิกาใช่แล้วเพื่อนม้าเนี่ยดูแม่นขนาดเนี้ยไม่เอาเงินอะเพราะว่าอะไรรวยแล้วผัวเป็นหมอคือนึกออกว่าในความคิดของม้าคนที่ดูแม่นๆจริงๆอะม้าไม่เคยเห็นใครเอาเงินไงถ้าเป็นคนสมัยก่อนอะเขามีกฎของการเป็นโหรข้อที่1ต้องไม่ทายเด็กข้อที่2ต้องไม่ทายอายุคือหมายถึงไม่ทายว่าตายเมื่อไหร่ข้อที่3ต้องไม่ทายผิดลูกผิดเมียไม่ทายเรื่องเขาไม่มีเมียน้อยไม่ทายอะไรพวกนี้คือต้องไม่ทายเลยไม่อนุญาตด้วยพอมายุคนี้มาถึงเกียรติคนที่แบบไปหาหมอดูรู้มีผัวมีเมียน้อยหรือเปล่าไปถามหมอดูทักว่าระวังนะโอ้โหบ้านแตกไปกี่บ้านแล้วมาไม่ได้ว่านะอย่างสมมติว่ากัดจะต้องจ่ายค่าบ้านแต่กัดไม่มีเงินในกระเป๋าเลยกัดเหลือเงินอยู่500แล้วไปดูหมอคำถามตราบใดที่กัดยังไม่มีเงินมาจ่ายค่าบ้านกัดยังกังวลไหมกังวลต่อให้หมอดูพูดว่ามึงจะรวยในอีก10 วันข้างหน้ามึงเชื่อไหมก็ไม่เชื่อไหมมันจะดีอยู่ตอนที่หมอดูพูดอ่ะแล้วเราก็จะหลอกตัวเองว่าไอ้เหี้ยเดี๋ยวมันจะมีเงินเดี๋ยวมันจะมีเงินแต่พอพ้นไปแล้วมันยังไม่มีอ่ะคำถามคือเงิน500ที่เสียไปอ่ะเอาคืนมาได้ปะไม่ได้คือมันไม่มีหมอดูคนไหนที่เขาการันตีนึกออกปะมันเลยกลายเป็นอาชีพหนึ่งที่ม้ามองว่ามันคืออาชีพหลอกลวงเพราะว่ามันไม่มีอะไรหลักแล้วมันหาเงินง่ายมากอ่ะจริงๆอยากจะบอกว่าจริงๆหมอดูมีหลากหลายนะแล้วก็มีวิธีหลอกลวงเต็มไปหมดเลยก็ฝากไว้นะคะถ้าเกิดจะดูหมอก็ดูอย่างมีสติก็คิดซะว่าเงินนั้นต้องสูญเสียอย่าไปคาดหวังกับสิ่งที่มันยังไม่เกิดไอ้ประเภทนี้เวลาไปไก่กัดก็จะมีแบบว่าน้องต้องสะเดาะเคราะห์นู่นนั่นนี่จ่ายเงินเปลี่ยนลายมือไหมคะเราก็จะพูดกัน2 คนเลยว่าไม่เอาค่ะมีเงินแค่นี้ไม่ทำบุญค่ะไม่เป็นไรค่ะอะไรอย่างเงี้ยเนาะเวลาทำก็ต้องฉลาดเวลาดูนะคะใช่ค่ะก็หวังว่าทุกคนนะคะจะได้ความรู้มากขึ้นนะคะแล้วก็เข้าใจมากขึ้นนะคะก็ถ้าสมมติว่าใครมีคำถามสามารถพิมพ์คอมเมนต์ไว้ได้เลยแล้วก็หรือว่าจะไปติดตามที่เพจของพวกเรานะคะชื่อว่าอ๋อไดอารี่ในนั้นก็จะมีไลฟ์บ้างมีคุยกันบ้างนะคะก็ฝากติดตามด้วยนะคะ